สนับสนุนโดย ร้านโซฟาคุณตองโซฟาโคตรแข็งแต่แพงชิบหาย ร้านกรอบรูปอย่างไม้ดี เนื้อดี แต่ขายไม่ดี กัญชาบายบอนหวานเป็นลมขมเป็นยา ทั้งขมทั้งเป็นลมต้องกัญชาบายบอนกูหลังจะแชทติ้งอยู่ไม่เขาไม่มีใครไม่น่าใหญ่นะ เทียบนี้ไม่ตอบเลยนะจากไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ต้องไม่แข่งในไว้วะมันจะได้จบอ่ะเหนื่อยต้องมานั่งฟังอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เรามีคอนเทนต์ใหม่ครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนร้องเพลงแล้วฟุกก็จะต่อคีย์ผมครับเอาแล้ว นักร้องตายปะนักร้องตายปะเนี่ยเฮ้ยใครอะไรไปดูนักร้องหน่อยดิรถชนปะล่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลย ไม่หัน นะ เลยไม่หันกลับเลย อย่า เฮ้ มาย เดี๋ยวรอพิธีกรดิเดี๋ยวให้เต้นเป็นพิธีกร ขอเชิญนักร้องที่มาแสดงบนเวทีเลยครับ อย่ามาเล่นกับไฟร้อนๆจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะจากไปแล้วไม่ต โอ้ อ โห บ ใช่เลยเอาเลยวันนี้เซนการร้องดีแต่ว่าอาจจะเสียงอาจจะแบบว่ายังไม่ผ่านนะ เอา เสียงของคุณยังขาดกีตาร์กลอง เส้นเสียง ไม่หากีตาร์กลองแบบไม่หาแล้วอันนี้ตัดทิ้ง เส้นเสียงผมนี่ Nice เป็นผู้หญิงโค้ดเนมว่ากะปิ ขอเชิญให้คุณกะปิขึ้นร้องบนเวทีเลยครับผม เชิญนะฮะ ประเทศไทยเพื่อเป็นเนื้อชาติไทย หันเลยคุณหันเลยฟังแต่เมโลดี้แรกเอาคุณไม่ต้องร้องแล้วโอเคเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เลยฮะ Wait a minute Who are you เดี๋ยวมึงใครอ่ะมึงใครอ่ะมึงไม่ออกจากเวทีกูอีกเหรอมาได้แล้วไอ้เหี้ยร้อนเหี้ยอะไรน่ะ ผมยังสามารถคัดเลือกได้อีกไหมครับ เดี๋ยวผมขอรอดูก่อนเดี๋ยว ได้ครับ ผมขอแก้ตัวอีกเพลงหนึงได้ไหมครับ แต่ผมขอคุยกับคนที่สองแป๊บนึงครับไม่ทราบว่าผู้เข้าแข่งขันคนที่สองชื่ออะไรครับเฮ้ยเดี๋ยวสัมภาษณ์อยู่น้องสัมภาษณ์อยู่ใจเย็น คือคุณกะปิเชิญแนะนำตัวฮะ ชื่อกะปิครับ ชื่อกะปินะ ชื่อ ครับ กะปิครับ นามสกุลครับ อือหือ ไม่มีอะไรหานะครับชื่อสงสัยชื่อไม่ได้คิดชื่อมาเป็นไรฮะอายุครับ อายุ15ครับ โอเคลูกอายุก็ไม่ได้คิดเนาะนะครับไม่ ผม ทราบครับ ชื่อ เดี๋ยวก่อนนะคุณตองใจเย็นก่อนครับเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์คนที่สองก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับใจ ขอ เย็น ให้ทีมงานด้วยคุณทีมงานบ้านคุณต่อไปเก็บซ้ำตัวกันครับ ครับคุณตองใจเย็นนะฮะไม่ทราบว่าคุณกะปินะครับไม่ทราบทำอาชีพอะไรครับไอ้โหลทีมงานไม่นักร้องไม่ติดมันอ่ะไปดูหน่อยโหลเช็คหน่อยไม่มันติดเปล่าอ่ะ โอเคในคุณกะปิลองพูดฮะ ฮัลโหล โอเค ติด ไป แล้วครับเมื่อกี้คุณอาชีพอะไรนะครับปวดฉี่ อ๋อทำอาชีพปวดฉี่นะครับอ๋อโอเคอาชีพปวดฉี่เนาะอันนี้เหมือน
เหมือนจะเป็นมุกเนาะแต่ก็อาจจะยังไม่หาไม่เป็นไรตัดได้ ปวดฉี่จริงปวดฉี่จริง อ๋อกูฉี่พอดีด้วยนะเดี๋ยวไปเล่น ผม ที่ อยาก สาม ว่าเป็นคนเนี่ยได้คิดนานเพราะว่าเขามีอะไรหาแน่นอน อ๋อ นี่ เอ้ยอีกคนน่าจะหาจริงเวลาคิดนานมากอะก็คือแบบเอาอันนี้ไอ้นั่นกูว่าคุยเองนะอันนี้กูว่านะของคนต่อมาคือแบบแค่ขึ้นอ่ะแค่ขึ้นเพลงอ่ะคำแรกฮาเดี๋ยวมึงรอดูเลย น้องคนนี้ครับครับคือตองเดอะกองขอเชิญให้เขาขึ้นไปทีเลยครับ What a big big world worry the big world เข้าเกมอย่างฮะ ไม่ถึงอะไรอ่ะพูดกดเลย อันนี้โอเคนะถือว่าอันนี้ลองอยู่ ผมชื่อตอง ฮะเข้าถึงไว้แล้วคุณชื่อตองนะครับนามสกุลครับ เสียงดังจังเสียงดังจังเลย นามสกุลเสียงดังจังเลยนะฮะ แม่โหดในเกมอย่าง อ๋อเกมในเกมมันไม่บอกนะนามสกุลคุณอะไรนะครับ อ่ะฮะ อ๋อทำไมถามว่านามสกุลคือคุณอะไรนะครับ อ่ะฮะ ฮัลโหลพิธีกรได้ยินไหมปะไม่ติด ได้ยิน โอเคได้ยินเนาะคุณตอนนะครับถามว่านามสกุลคุณอะไรนะครับ อ่ะฮะนามสกุลผมชื่อตองนามสกุลอ่ะฮะครับ อ๋อนามสกุลชื่อตองอีก ผม ที ชื่ ค อ รับ ตอง อ๋อน ามสกุลอ่ะฮะครับ โอเคครับโทษทีครับนะฮะอันนี้ก็เป็นมุกแบบว่ามุกแบบว่าเซตนะครับแบบจัดมาอาจจะเห็นตามตลาดแต่ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นรอยยิ้มแล้วกันไม่ทราบคุณทำอาชีพอะไรครับ เป็นอาชีพเกี่ยวกับการบินนะฮะ อ๋อเป็นนักบินเหรอครับเป็นสจ๊วตอะไรพวกนี้นะครับ ขายแมลงทอดฮะ อ๋อขายแมลงทอดดูบริษัทหาเยอะนะเนี่ยคนนี้แหมไปแล้วครับถึงก็ไปทำงานแล้วก็หา เราเล่นครับผมทำเกี่ยวกับ อ๋อมีอีกมุกมีอีกมุกได้ครับได้ ผมทำเกี่ยวกับเป็นพวกรถยนต์นะฮะ เป็นพวกรถยนต์คุณขายพวงมาลัยป่ะฮะ ใช่ฮะ อะไรเนาะมุกง่ายดีชอบนี่นะโอเคผมมีอยู่โอเคฮะไม่ทราบว่าคุณเป็นคนไทย100%ไหมฮะ เป็นลูกครึ่งฮะ เป็นลูกครึ่งคุณเป็นลูกครึ่งอะไรฮะ ฝั่งแม่ผมจะเป็น ฝั่งแม่เป็นครับ ใช่ เล่นครึ่งกับครึ่งน้ำไม่งั้นหานะ ฝั่งแม่ผมญี่ปุ่นฮะ โอเคครับแม่ญี่ปุ่นพ่อคุณครับ พ่อผมแซลมอนฮะ พ่อแซลมอนนะฮะโอเคพ่อรวมกันเป็นแซลมอนญี่ปุ่นคุณพ่อแม่คุณแซลมอนญี่ปุ่นเนาะอันนี้ลูกชิกใหม่นะก็จะฮ่าแปลกๆหน่อยอาจจะไม่เคยได้ยินกูก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันพ่อเป็นแซลมอน พ่อผมเป็นแขกครับ พ่อคุณเป็นแขก แต่ ย่าคุณนะฮะ ย่าผมเป็นเจ้าของร้านฮะ ย่าเป็นเจ้าของร้านแม่อย่าบอกนะน้าเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ย ใช่ฮะ น้าคุณเป็นเด็กเสิร์ฟด้วยนี่นะฮะ ส่วนแม่เป็น ยังไม่ถามเลยโอเคแม่เป็นลูกค้านะนี่ครับแขกกับลูกค้าไม่เหมือนกันเนาะ ชื่อเหมือนกันฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องเสียงร้องของคุณตองกันหน่อยนะฮะเพลงที่คุณตองเลือกร้องเป็นเพลงอะไรนะครับ I believe I can fly you have โอ my เค hand นะฮะ I believe go 7-year-old 1,065 ครับ ร้องกี่เพลงร้องเป็นคอนเสิร์ต อันนี้ชื่อเพลงครับ ชื่อเพลงอะไร แล้ว นะ ผ ครั ม บ ขออนุญาตหน่อยครับ ครับ กรรมการช่วยรีชื่อเพลงให้ผมหน่อยได้ไหมครับ รีหมายถึงให้พูดใหม่ป่ะฮะ ใช่ฮะ หมาย
คุณดูถ้าจะจบนอกภาษาอังกฤษเมืองนอกมา ใช่ฮะผมเป็นเด็กนานาชาติครับ ครับคนอังกฤษก็น่าจะพูดประมาณนี้แหละดีเนาะ เฮียแล้วผมเป็นฝั่งยุโรปตุรกีฮะ เมื่อกี้เพลงคุณร้อง สร้างแล้วสร้างแล้ว สร้างแล้วเพลงสร้างแล้วนะครับเพลงอะไรอ่ะเนี่ย มาก้า เดี๋ยวพูดเดี๋ยวสร้างแล้ว 1122นะรหัส1122 ใช่นะ เติ เติ้ ร์ ล ดแล้วเดี๋ยวแล้วล่างสุดเลย อ่าไม่เจออ่ะ ไอ้เชี่ยในรหัสแม่งมันฟุตบอลคุณเลยวะไอ้เติ้ลจะตายมาหกไปเลยอุ้ยแรงจัดอ่ะอย่าเพิ่งกดเริ่มนะ เฮ้ยกูอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮียฟุกคนโคตรอ่ะ ไอ้ตอมเป็นไร จานฟูคะผมถามหน่อยฮะอย่างเส้นเสียงผมนี่เส้นใหญ่หรือเส้นเล็กฮะ เส้นหมี่ครับ